าราที่2เมื่อออกจากสถานีพิจิตรแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีสะพานหินบางบุญนาคชุมแสงปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปขอบคุณครับ